อาเจกผู้รู้ดีแต่ตำราได้ว่าแกคงเบ้งขึ้นว่าคือมาเจกนี่เขาถือเป็นคนเก่งมากเขารู้แจ้งจบตำราหมดสิ้นเลยมาเจกก็ว่าแกคงเบ้งทีเดียวถึงโจยอยจะยกทัพหลวงมาตั้งเมืองเตียงอันจริงก็จะกลัวอันใดเราจะคิดอ่านเอาชัยชนะจับตัวให้จงได้นี่มาเจกนี่เขาคนเก่งคงเบ้งก็จริงว่าเราจะกลัวอันใดกับโจยอยเราเกรงแต่สุมาอี้คนเดียวมีสติปัญญาหลักแหลมนักถึงเบ้งตัดจะยกฐานขึ้นไปตีเอาเมืองหลวงแม้พบสุมาอี้เบ้งตัดก็จะต้องเสียทีเป็นมั่นคงเพราะความคิดเบ้งตัดอ่อนกว่าสุมาอี้นักมาเจกได้ฟังก็เห็นด้วยทีเดียวก็จริงว่าและถ้ากระนั้นจะนิ่งให้เบ่งตัดเป็นอันตรายเสียก็มิชอบจำจะต้องมีหนังสือไปกำชับเตือนสติไว้ก่อนของเบ่งก็จึงแต่งหนังสือขึ้นเป็นใจความว่าเบ่งตัดเป็นคนมีสติปัญญาคิดจะทำราชการไปตีเมืองลกเอียงสนองคุณพระเจ้าเราเสียนนั้นเราก็ขอบใจมีความยินดีด้วยแม้สำเร็จราชการครั้งนี้ความชอบของท่านก็จะมีในพระเจ้าเล่าเซียนมากกว่าขุนนางทั้งปวงบัดนี้เราได้ยินกิตติศัพท์ว่าโจยอยตั้งให้สุมาอี้เป็นขุนนางผู้ใหญ่แล้วให้จัดแจงทหารมาบรรจบกันกับกองทัพโจยอยณเมืองเตียงอันมาบรรจบกันกองทัพโจยอยที่มีโจจินเป็นแม่ทัพณเมืองเตียงอันแม้สุมาอี้รู้เนื้อความว่าท่านจะกระทำการชนิคือจะยกทัพไปตีลกเอียงเนี่ยสุมาอี้ก็จะยกกองทัพมารบท่านเป็นการตัดศึกเสียก่อนเห็นว่าท่านจะทำการไม่สำเร็จให้เบ่งตัดท่านคิดอ่านระมัดระวังตัวให้จงหนักจะใช้ทักแกล้วฐานทั้งปวงก็ตรึกตรองจงหนักจงดีอย่าให้รู้ถึงสุมาอี้ได้นี่คงเบ่งมีหนังสือบอกไปอย่างนี้เขาผนึกหนังสือส่งให้แกลิอองนี่แหละถือกลับให้แกเบ่งตัดณเมืองทรงหยงลิอองผู้นำข่าวดีว่าเบ่งตัดสามิภักดิ์ด้วยมาแจ้งแก่คงเบ่งแล้วบัดนี้ก็นำข่าวนี้กลับให้เบ่งตัดเนี่ยลิอองก็รีบเดินทางไปทีเดียวไปถึงเมืองทรงหยงก็เข้าหาเบ่งตัดแจ้งเนื้อความทั้งปวงให้ฟังละว่าตนไปเจรจากับมหาอุปราชไปแล้วเป็นประการใดอย่างไรแล้วก่อนหนังสือนั้นยื่นให้เบ่งตัดรับหนังสือมหาอุปราชหกหลงของเบ่งมาฉีกผนึกออกอ่านดูแจ้งใจความหนังสือแล้วก็หัวเราะทีเดียวนี่เบ่งตัดคนเก่งหัวเราะแล้วก็พูดว่าความคิดของเบ่งเนี่ยดีจริงแต่ว่าคิดเกินไปคิดสูงกว่าการไปนี่ดูเบ่งตัดประมาทความคิดหกหลงของเบ่งไปอย่างเนี้ยความคิดของเบ่งดีจริงแต่คิดเกินไปคิดสูงกว่าการไปและเบ่งตัดก็แต่งหนังสือฉบับหนึ่งเป็นใจความว่าข้าพเจ้าเบ่งตัดคำนับมาถึงมหาอุปราชซึ่งท่านมีเมตตาช่วยเตือนสติมาทางนี้พระคุณหาที่สุดนี้ได้ข้อซึ่งว่าสุมาอี้นั้นน่ะมหาอุปราชวิตกเลยข้าพเจ้าจะรับเป็นธุระเองเพราะสุมาอี้น่ะอยู่ณเมืองอ้วนเสียนั้นทางไกลจากเมืองลกเอียงเนี่ย 8,000 เส้นนี่ตอนนี้ใช้วิชาคำนวณระยะทางกันละฟังหัวเบ่งตัดเขาบวกลบคูณหารเลขเก่งนะว่าสุมาอี้อยู่เมืองอ้วนเสียห่างจากลกเอียง 8,000 เส้นแต่เมืองลกเอียงมาถึงเมืองทรงหยงที่ข้าพเจ้าอยู่นี้ทางไกล12,000 เส้น
นี่แม้สุมาอี้รู้เนื้อความกว่าจะขึ้นไปบอกโจยอย8,000 เส้นกว่าจะยกทหารมาถึงข้าพเจ้าอีก12,000 เส้นรวมเป็น20,000 เส้นสักเดือนหนึ่งก็ยังไม่ถึงนี่เขาเหตุผลอย่างนี้ทีเดียวอีกประการหนึ่งทหารทั้ง3หัวเมืองนี้ข้าพเจ้าก็จัดแจงไว้พร้อมแล้วถึงมาทวัตสุมาอี้ยกมาข้าพเจ้าก็มิได้กลัวจะรบเอาชัยชนะให้จงได้มีหนังสือเบ่งตัดแสดงปัญญาล้ำลึกไปทีเดียวแล้วเบ่งตัดก็สั่งให้ลีอ๋องถือหนังสือเนี่ยกลับให้แกคงเบ่งลีอ๋องก็ถือหนังสือกลับมามาถึงค่ายก็เอาหนังสือให้คงเบ่งแจ้งเนื้อความในหนังสือคงเบ่งตัดก็โกรธทีเดียวละทิ้งหนังสือซะเลยลุกขึ้นสะบัดมือกระทืบเท้าทีเดียวแล้วก็พูดว่าเบ่งตัดมันคิดการดูหมิ่นศัตรูชนิดจะต้องตายเพราะฝีมือซูมาอี้เป็นมั่นคงคงเบ่งกล่าวดังนี้เลยมาเจกผู้มีปัญญาอยู่ในที่นั้นด้วยก็ทราบความในจดหมายการคำนวณระยะทางทั้งสิ้นแล้วเนี่ยแต่คงเบ่งมาพูดอย่างนี้ว่าเบ่งตัดจะต้องตายเพราะฝีมือซูมาอี้เนี่ยมาเจกก็ถามว่าเหตุใดมหาอุปราชจึงว่าชะนี้หรอคงเบ่งก็จึงว่าคำโบราณน่ะกล่าวไว้ว่าผู้จะเป็นขบฏคิดร้ายต่อท่านแม้ไม่รู้ตัวจึงทำการได้สะดวกบัดนี้เบ่งตัดน่ะทะนงตนคิดการผิดไปและสุมาอี้น่ะเป็นขุนนางผู้ใหญ่ถ้าสุมาอี้รู้ว่าเบ่งตัดเป็นขบฏสุมาอี้จะต้องกลับไปบอกโจยอยทำไมให้ช้าแก่การสุมาอี้มีแต่จะรีบยกฐานมาสัก10 วันก็จะถึงตัวเบ่งตัดจับตัวเบ่งตัดแล้วก็กลับไปบอกแกโจยอยเนี่ยจะมิได้หรือท่านทั้งหลายลองคิดดูเหตุใดจะต้องกระทำการโง่ดังที่เบ่งตัดกล่าวว่าซูมาอี้จะต้องเดินทางไปเมืองโลกเอียง8,000 เส้นจากเมืองโลกเอียงกลับมาเมืองทรงหยงอีก12,000 เส้นนะเรื่องอันใดนี่ทหารทั้งปวงได้ฟังความคิดของคงเบ้งดังนี้ต่างก็เห็นแจ้งด้วยกันทุกคนคงเบ้งก็แต่งหนังสือให้ทหารรีบเอาไปให้เบ้งตัดเป็นใจความว่าให้ระวังตัวให้จงหนักแม้รู้ไปถึงสุมาอี้จะเสียการนี่ใจความเท่านี้ทหารก็รับหนังสือนั้นคำนับลาคงเบ้งแล้วก็รีบออกเดินทางไปทันทีความตอนนี้ระหว่างความคิดของเบ้งตัดผู้เป็นนักคำนวณชั้น1ว่าอย่างนั้นเถอะนะว่ากว่าสุมาอี้จะทำการต้องเดินทางไป 8,000 เส้นไปกราบทูลพระเจ้าโจยอยขอรับสั่งซะก่อนแล้วก็จะเดินทางมาปราบตนคงไม่เห็นหนังสือนี่ทิ้งเลยพอรู้ลึกซึ้ง ก็กล่าวสั้นๆล่ะว่าเรื่องอะไรจะต้องเดินทางไปปราบเดินทางไปกราบทูลพระเจ้าโจยอยก่อนก็พรวดเดียวก็มาถึงเบ่งตัดเลยตัดหัวเบ่งตัดเสร็จแล้วเอาไปถวายพระเจ้าโจยอยเนี่ยมันจะไม่ดีกว่าเหรอนี่แหละทีนี้มากล่าวฝ่ายซูมาอี้ละฝ่ายซูมาอี้ตั้งแต่ถูกถอดแล้วก็มาเป็นไพร่เป็นคนธรรมดาอยู่ณเมืองอ้วนเสียก็รู้ว่าพระเจ้าโจยอยแต่งกองทัพออกไปทำศึกกับคงเบ้งเสียทีเป็นหลายครั้งสุมาอี้ก็เสียใจได้แต่ทอดใจใหญ่ทำอะไรไม่ได้พวกนี้ทำอะไรไม่ได้ให้เก่งกาจสามารถล้นฟ้าก็ตามเถอะในเมื่อไม่มีอำนาจที่จะไปกระทำอะไรกับเขาได้ก็ทำไม่ได้ตนเป็น
เป็นไพร่สุมาสูกับสุมาเจียวผู้เป็นบุตรสุมาอี้มีสติปัญญาหลักแหลมสุมาอี้ผู้พ่อเนี่ยได้สั่งสอนให้ชำนาญในกระบวนการสงครามมาแต่น้อยสุมาผู้ลูกทั้งสองเห็นสุมาผู้พ่อทอดใจใหญ่อยู่เช่นนั้นก็ถามว่าบิดาวิตกด้วยการใดสิ่งใดเรื่องไรเนี่ยสุมาอี้ก็จริงว่าเจ้าเป็นเด็กถึงบิดาจะบอกก็จะรู้อะไรสุมาสูก็จริงว่าซึ่งวิตกของบิดาเนี่ยข้าพเจ้าแจ้งอยู่แล้วนี่สุมาสูพูดงี้เลยข้าพเจ้าแจ้งอยู่แล้วเพราะพระเจ้าโจยอยละเมินเราเสียถอดเป็นไพร่ข้าศึกจึงล่วงดูหมิ่นเข้ามาได้ถึงเพียงนี้สุมาเจียวได้ฟังสุมาสูพี่ชายว่านั้นก็หัวเราะแล้วก็พูดว่าบิดาอย่าวิตกเลยข้าพเจ้าคะเนดูแล้วเนี่ยมิเช้าวันนี้ก็เวลาบ่ายเนี่ยเห็นว่าหนังสือรับสั่งพระเจ้าโจยอยจะมาถึงท่านและบิดาท่านก็จะมีโอกาสได้ช่วยทนุบำรุงแผ่นดินเป็นมั่นคงนี่เขาแสดงความสามารถสติปัญญาของบุตรชายทั้งสองของสุมาอี้ออกมาอย่างนี้เลยสุมาอี้บอกว่าเรื่องผู้ใหญ่เจ้าเป็นเด็กเนี่ยคงไม่รู้อะไรหรอกสุมาสูบอกรู้เลยพ่อวิตกก็เพราะพระเจ้าโจยอยไม่สนใจการบ้านการเมืองมันวุ่นวายข้าศึกเข้ามาดูหมิ่นนี่ปัญญาสุมาสูปัญญาสุมาเจียวผู้เป็นน้องเนี่ยหนักไปกว่านั้นนี่บอกว่าไม่เช้าวันนี้ก็บ่ายวันนี้จะต้องมีหนังสือรับสั่งมาขณะนั้นทหารก็เข้ามาบอกแก่สุมาอี้ว่าบัดนี้พระเจ้าโจยอยให้ข้าหลวงตามพระเนตรพระกันเชิญหนังสือรับสั่งมาถึงแล้วสุมาอี้ได้ฟังก็ดีใจจัดแจงที่ทางต้อนรับหนังสือรับสั่งเสร็จแล้วก็คำนับกราบลงหน้าที่ตามธรรมเนียมแล้วก็เชิญหนังสือรับสั่งเข้ามาอ่านแจ้งเป็นใจความแล้วคือรับสั่งแต่งตั้งเป็นแม่ทัพจากทหารไปช่วยโจจินน่ะที่ยุทธภูมิเขากีสานน่ะทราบใจความแจ้งแล้วสุมาอี้ได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ตำแหน่งเดิมแล้วนี่ก็สั่งเจ้าเมืองได้เลยสั่งการจัดแจงทหารจะยกไปเมืองเปียงอันตามรับสั่งแหละก็พอดีขณะนั้นทหารเข้ามารายงานว่าซินหนีเจ้าเมืองกิมเสียใช้ทหารคนสนิทมาว่าจะบอกความลับแก่ท่านสุมาอี้ได้ฟังก็ให้เรียกตัวเข้ามาทหารของซินหนีก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้ามาหาท่านบัดนี้ก็หวังที่จะแจ้งความลับอันสำคัญด้วยว่าเบ่งตัดซึ่งอยู่ในเมืองทรงหยงนั้นคิดขบฏจะไปเข้าด้วยขงเบ่งเต็งเหียนผู้หลานกับลี่จูคนสนิทได้นำความมาบอกแก่ซินหนีจึงให้ข้าพเจ้ารีบนำความนี้มาแจ้งแก่ท่านสุมาอี้พอได้ฟังนั้นก็จริงว่าแม่เบ้งตัดกับขงเบ้งร่วมคิดกันเข้าได้แล้วเบ้งตัดก็จะรับอาสายกไปตีเมืองลกเอียงขงเบ้งก็จะเข้าตีเอาเมืองเปียงอันก็จะสำเร็จโดยง่ายนี่หากด้วยว่าบุญพระเจ้าโจยอยของเรายังมากอยู่จึงเผอิญให้พระเจ้าโจยอยน่ะกลับรำลึกนึกถึงเราได้นับถือตั้งเราเป็นขุนนางดังเก่าแล้วเดชะบุญนี้จึงให้เราได้รู้เนื้อความอันสำคัญเรื่องเบ่งตัดกบฏขึ้นแล้วนี้บัดนี้เราจะนิ่งเสียก็มิชอบจำจะต้องคิดอ่านไปจับตัวเบ่งตัด
เพื่อตัดความคิดขงเบ้งเสียก่อนเห็นขงเบ้งจะต้องถอยทัพกลับไปแน่สุมาอี้ว่าอย่างนี้สุมาสูลูกชายคนโตก็จึงว่าเบ้งตัดเป็นขุนนางผู้ใหญ่อยู่ขอให้บิดามีใบบอกมีหนังสือขึ้นไปกราบทูลพระเจ้าโจยอให้ได้ทรงทราบก่อนเถอะนี่สุมาสูก็คิดเหมือนเบ้งตัดแหละคิดได้เท่านั้นแนะนำให้พ่อมีหนังสือไปกราบทูลก่อนก็8,000 เส้นสิระยะทางอ่ะสุมาอี้ก็จึงว่าอันการขบฏโทษขบฏนี้จะนิ่งอยู่ช้ามิได้ข้าศึกจะมีกำลังมากขึ้นเราคิดอ่านจะยกกองทัพไปจับตัวเบ้งตัดเสียก่อนแล้วจึงจะกลับมากราบทูลพระเจ้าโจยอยต่อภายหลังสุมาอี้ได้กล่าวกับบุตรชายทั้งสองว่าจะต้องไปจัดการกับเบ้งตัดก่อนแล้วจึงจะกลับมากราบทูลพระเจ้าโจยอยต่อภายหลังและสุมาอี้ก็จึงคิดกลอุบายทีเดียวให้เลียงกีถือหนังสือรีบให้เบ้งตัดเป็นใจความว่านี่เขาก็เริ่มดำเนินละคือทั้งที่รู้เบ่งตัดเป็นกบฏแล้วเป็นกบฏต่อพระเจ้าโจยอยละแต่สุมาอี้ก็ทำเป็นไม่รู้เป็นใจดึงถือเป็นใจความว่าให้จัดแจงเสบียงอาหารไว้พร้อมคือสุมาอี้เป็นแม่ทัพแล้วสั่งกะเกณฑ์เสบียงอาหารไพร่พลต่างๆนานาได้ให้จัดแจงเสบียงอาหารไว้พร้อมเราจะยกกองทัพไปบรรจบกันณเมืองเตียงอันทำศึกกับขงเบ้งนี่แจ้งหนังสือไปดังนี้ให้เลียงกีไปพอเลียงกีไปแล้วสุมาอี้ก็จัดแจงทหารยกออกจากเมืองปริยะทาง2 วันก็ไปพบสิหลงนี่ขุนขวานทหารเก่าผู้สัตย์ซื่อต่อโจเม้งเต้โฉสิหลงคนนี้สุมาอี้ไปเจอสิหลงคุมฐานมาสิหลงก็ลงจากหลังม้าเข้ามาหาสุมาอี้แล้วก็บอกว่าบัดนี้พระเจ้าโจยอยจัดแจงทหารจะยกไปเมืองเตียงอันเห็นท่านชายอยู่จึงให้ข้าพเจ้ามาตามให้รีบยกกองทัพไปสุมาอี้ก็จึงบอกว่าบัดนี้เบ้งตัดเป็นขบฏเราจะรีบไปจับเบ้งตัดซะก่อนแล้วสุมาอี้ก็เล่าเนื้อความทั้งปวงให้สิหลงฟังทุกประการละสิหลงได้ฟังแล้วก็เห็นด้วยเป็นความจริงต้องไปจับเบ้งตัดก่อนสุมาอี้ก็ให้สิหลงนี่แหละเป็นกองหน้าให้บุตรทั้ง2 คนของตนเนี่ยเป็นกองหลังรีบยกทหารไปถึงกลางทางก็ไปพบกับทหารของเบ้งตัดที่ถือหนังสือให้ขงเบ้งแล้วเดินทางกลับมาเนี่ยเจ้าทหารคนนี้ทำท่าพิรุธประหลาดก็ถูกทหารของสุมาอี้จับตัวได้ทหารสุมาอี้จับตัวเจ้าทหารผู้นี้มาให้แก่สุมาอี้สุมาอี้ก็สอบสวนทีเดียวว่าตัวเนี่ยเป็นทหารใครไปไหนมาให้บอกตามจริงเราจะไว้ชีวิตแม้นอำพรางเราจะตัดศีรษะเสียบัดนี้ผู้ถือหนังสือนั้นกลัวก็จำต้องบอกตามความจริงทุกประการเดินสารจากเบ้งตัดไปสู่ฮกหลงก็หนังสือของเบ้งออกให้ดูหนังสือของเบ้งมีมาเตือนเบ้งตัดไงสุมาอี้อ่านรู้แจ้งใจความในหนังสือนั้นแล้วเนี่ยคือใจความสั้นๆนะว่าให้ระวังตัวให้จงหนักแม้รู้ไปถึงสุมาอี้จะเสียการเนี่ยสุมาอี้ได้เห็นหนังสือนี่ตกใจเลยก็จริงว่าความคิดของขงเบ้งนี้ต้องกับความคิดของเราถ้าแม้ว่าเบ้งตัดได้แจ้งหนังสือฉบับนี้แล้วทำตามคำขงเบ้งความสำเร็จทั้งปวง
ก็จะสำเร็จตามความคิดเขาเป็นมั่นคงนี่สุมาอี้ยอมรับอย่างนี้เลยทีเดียวแล้วก็กล่าวต่อไปว่ามีหากด้วยบุญเจ้าของเรายังมากอยู่เทพยดาจึงเผอิญชักนำให้เราจับตัวเจ้าคนถือหนังสือฉบับนี้ได้และจากนั้นสุมาอี้ก็สั่งให้รีบยกกองทัพไปฝ่ายเบ้งตัดอยู่ในเมืองทรงหยงให้ไปชักชวนซิงหนีเจ้าเมืองกิมเสียซิงตำเจ้าเมืองซิงเสียชื่อคล้ายกันนะครับสองเมืองซิงหนีซิงตำอยู่เมืองกิมเสียและเมืองซิงเสียเสียงคล้ายกันเหลือเกินเจ้าเมืองทั้งสองน่ะกลัวเบ้งตัดนี่ก็รับไว้แต่ปากละรับไว้แต่ปากแต่จัดแจงฐานเตรียมไว้แล้วว่าถ้าสุมาอี้ยกมาถึงก็จะรับเป็นไส้ศึกให้เบ้งตัดก็ไว้ใจมิได้สงสัยเลยพอเลียงกีถือหนังสือของสุมาอี้มาถึงเบ้งตัดรับหนังสือมาอ่านดูแล้วก็เป็นใจความให้จัดแจงเสบียงอาหารไว้พร้อมเราจะยกทัพไปบรรจบกันที่เมืองเตียงอั๋นเนี่ยพอทราบความแล้วก็จึงว่าบัดนี้สุมาอี้ยกมาแล้วหรือยังนี่ก็ถามขึ้นทีเดียวเลี่ยงกีก็แกล้งตอบว่าสุมาอี้จัดกองทัพจะยกไปเมืองเตียงอั๋นแล้วความจริงสุมาอี้มาแล้วนะเลี่ยงกีแกล้งบอกไปอย่างนี้เบ่งตัดได้ฟังก็ยินดีทีเดียวละด้วยความประมาทแต่งโต๊ะเชิญให้เลี่ยงกีเสพสุราเสร็จแล้วเลี่ยงกีก็ลาเบ่งตัดออกจากเมืองไปหาซินต่ำซินหนีบอกเนื้อความทั้งปวงที่สุมาอี้ยกทัพมาแล้วเนี่ยบอกให้ซินต่ำซินหนีได้ทราบทุกประการนะซินต่ำซินหนีก็จึงบอกว่าเบ่งตัดให้สัญญาแกเราว่าเวลาพรุ่งนี้จะยกธงสำคัญของขงเบ้งขึ้นให้เราทั้งปวงเนี่ยพร้อมใจกันยกไปตีเมืองลกเอียงซินหนีซินต่ำก็บอกความนี้กับเลียงกีข้างฝ่ายเบ่งตัดจัดแจงทหารอยู่ในเมืองก็พอดีมีฐานมาบอกว่านอกเมืองมีข้าศึกยกมาเป็นอันมากแต่ไม่ได้แจ้งว่าเป็นทหารของผู้ใดเบ่งตัดได้ฟังนั้นก็ตกใจขึ้นไปบนกำแพงเห็นธงสำคัญเข้านี้ก็รู้ว่าเป็นกองทัพซิหลงยกมาธงประจำตัวซิหลงเบ่งตัดรู้อยู่ก็จึงให้ทหารชักสะพานปิดประตูเมืองไว้เป็นมั่นคงละข้างฝ่ายซิหลงนี่ควบม้าพาฐานเข้ามาถึงคูเมืองเห็นเบ่งตัดยืนอยู่บนกำแพงก็ร้องด่าทีเดียวว่าไอ้โจรขบฏต่อเจ้าเอ็งเร่งออกมาหากูได้โดยดีกูจะไว้ชีวิตให้เบ่งตัดก็โกรธสั่งให้ฐานเกาทันยิงลงไปเกาทันนั้นน่ะจำเพาะถูกเข้าที่หน้าผากซิหลงทหารทั้งปวงก็เข้าประคองตัวซิหลงแล้วก็ถอยทัพกลับออกไปเบ่งตัดเห็นดังนั้นก็เปิดประตูเมืองจะยกฐานไล่ติดตามก็พอดีสุมาอี้ยกมาถึงเบ่งตัดก็จึงจำต้องนำฐานกลับเข้าเมืองตั้งมั่นอยู่ในเมืองดังเดิมส่วนสุมาอี้ก็ขับฐานเข้าล้อมเมืองไว้เป็นสามารถฝ่ายซิหลงนี่สิซิหลงขุนทหารเก่าดั้งเดิมฝีมือสามารถนักอาวุธดั้งเดิมของซิหลงขวานใช้ขวานเป็นอาวุธฝ่ายซิหลงถูกเกาทันเข้าจำเพาะที่หน้าผากทหารประคองตัวกลับมาได้เนี่ยก็ออกมาตั้งค่ายอยู่พิษเกาทันกลุ่มขึ้นมาพิษเกาทันกลุ่มรุมสุมหนักขึ้นมาเย็นวันนั้นเองซิหลงก็ถึงแก่ความตายด้วยเกาทันจากฝีมือทหารเลวขณะเมื่อซิหลงตายนั้นอายุได้59 ปีสุมาอี้ก็จัดแจงศพซิหลงเนี่ยส่งขึ้นไปฝังไว้ณเมืองลกเอียง
ตามบรรดาศักดิ์ของขุนทหารใหญ่เป็นอันวสิหลงจบสิ้นชีวิตถ้าจะว่าแล้วสมศักดิ์ศรียอดทหารเสือของโจมิงเต้โฉเขาละตายในสนามรบศพก็ได้รับการจัดการไปตามยศถาบรรดาศักดิ์ของท่านแหละทีนี้ฝ่ายเบ้งตัดครั้นเวลาเช้าขึ้นไปดูบนเชิงเทินเห็นทหารสุมาอี้เข้ามาล้อมเมืองไว้โดยรอบมั่นคงเหมือนล้อมด้วยตารางเหล็กก็คิดวิตกนักไม่รู้จะแก้ไขประการใดก็พอดีเห็นซินหนีกับซินต่ำมาก็ดีใจสำคัญว่าจะยกมาช่วยก็เปิดประตูเมืองคุมทหารออกไปรับซินหนีซินต่ำเห็นดังนั้นก็ควบม้าเข้ามาทีเดียวแล้วก็ร้องด่าเบ่งตัดว่าไอ้ขบฏมึงคิดทรยศต่อเจ้าจงเร่งไปหาที่ตายเถอะเบ่งตัดได้ยินก็ตกใจควบม้าจะหนีกลับเข้าเมืองเต็งเหียนกับลิจูอยู่บนเชิงเทินนั้นก็ให้ทหารเอาเกาทันยิงต้านเข้าไว้แล้วก็ร้องว่าไอ้ขบฏมึงอย่าเข้ามาเลยกูจะเปิดประตูเมืองรับซูมาอี้เอาความชอบดีกว่าเบ่งตัดได้ฟังก็ตกใจควบม้าพาทหารหนีจากที่ล้อมก็บดีซิงต่ำไล่มาทันเอาทวนแทงถูกเบ่งตัดตกมาถึงแก่ความตายและซิงต่ำก็ตัดศีรษะเบ่งตัดมาให้แก่ซูมาอี้ทหารทั้งปวงก็เข้ามาหาซูมาอี้เต็งเหียนกับลิจูก็เปิดประตูเมืองเชิญซูมาอี้เข้าไปตั้งอยู่ในเมืองก็แปลซูมาอี้เข้าเมืองทรงหยงของเบ่งตัดได้สำเร็จเบ่งตัดถ้าจะกล่าวไปแล้วก็สมควรกับโทษทันของตนที่ต้องได้รับเช่นนั้นแหละแล้วก็ด้วยความประมาทเห็นว่าซูมาอี้จะมาทำอะไรตนไม่ได้แต่เบ่งตัดก็จบสิ้นชีวิตไปซูมาอี้เข้าเมืองได้ก็เกลี้ยกล่อมให้ราษฎรชาวเมืองอยู่เย็นเป็นสุขปกติแล้วให้ทหารเอาศีรษะเบ่งตัดขึ้นไปถวายแก่พระเจ้าโจยอยพระเจ้าโจยอยแจ้งเนื้อความทั้งปวงแล้วก็มีความยินดีนักทีเดียวถ้าซูมาอี้กำจัดเบ่งตัดนี้ได้ในคราวนี้จะถึงทีต้องเสียฮูโตเป็นมั่นคงนี่เมื่อสามารถกำจัดเบ่งตัดได้แล้วเจนี้ก็เป็นที่ยินดีละพระเจ้าโจยอยก็ดีพระทัยนักก็สั่งให้ฐานเอาศีรษะเบ่งตัดเนี่ยไปเสียประจานไว้ณทางสามแพร่งและแต่งหนังสือรับสั่งเป็นใจความว่าซินต่ำกับซินหนีมีความชอบให้ตั้งขึ้นเป็นขุนนางผู้ใหญ่ยกไปช่วยกันทำการศึกกับซูมาอี้แล้วให้ลิจูเป็นเจ้าเมืองซินเสียเต็งเหียนเป็นเจ้าเมืองทรงหยงแล้วก็สั่งให้ฐานถือให้แก่ซูมาอี้ณเมืองทรงหยงแล้วพระเจ้าโจยอยนั้นก็จัดแจงกองทัพยกไปยังเมืองเตียงอันฝ่ายซูมาอี้ได้หนังสือรับสั่งนั่นแล้วก็จัดแจงตามหนังสือรับสั่งละคือแต่งตั้งผู้ที่กระทำคุณงามความดีในคราวนี้สินต่ำสินหนีเอาเป็นขุนนางผู้ใหญ่ลิจูเต็งเหียนก็ให้เป็นเจ้าเมืองซินเสียเมืองทรงหยงเมื่อจัดการตามหนังสือรับสั่งแล้วก็รีบยกกองทัพไปเมืองเตียงอันรู้ว่าพระเจ้าโจยอยยกมาถึงและเข้าไปตั้งอยู่ในเมืองแล้วซูมาอี้ก็หยุดทหารตั้งค่ายอยู่นอกเมืองและตัวเองก็เข้าไปเฝ้าพระเจ้าโจยอยพระเจ้าโจยอยเห็นซูมาอี้ก็มีความยินดีก็จึงตรัสว่าท่านอย่าน้อยใจเราเลยซึ่งเราคิดผิดเบาความแพ้แก่ความคิดกลอุบายของขงเบ้งครั้งก่อนนั้นให้ถอดท่านลงเป็นไพร่นั้นน่ะเราขออภัยเสียเถิดครั้งนี้เบ่งตัดคิดขบฏหากว่าท่านรู้หาไม่เมืองเราก็จะต้องเป็นอันตรายซูมาอี้ก็ทูลว่า
ซึ่งซินหนีให้ทหารไปบอกข้าพเจ้าว่าเบ่งตัดเป็นขบฏนั้นข้าพเจ้าก็คิดอยู่ว่าเบ่งตัดเป็นขุนนางผู้ใหญ่ก็จำจะต้องบอกหนังสือขึ้นไปกราบทูลพระองค์ให้มีหนังสือลงมาก่อนแต่ก็กลัวจะช้าไปซึ่งข้าพเจ้าทำการครั้งนี้ละเมิดนอกรับสั่งโทษข้าพเจ้าก็ผิดอยู่ตามแต่พระองค์จะทรงโปรดสุมาอี้บอกกล่าวเช่นนี้ซึ่งจริงมันเป็นความผิดแต่โทษขบฏอย่างเนี้ยมันก็มีการยกโทษให้ได้อภัยให้ได้อะแล้วสุมาอี้ก็หนังสือของเบ้งที่ยึดมาได้จากเจ้าทหารเดินสารฉบับนั้นน่ะขึ้นถวายพระเจ้าโจยอยก็ตรัสว่าท่านนี้มีสติปัญญาหลักแหลมหาผู้เสมอมิได้แต่นี้ไปเมื่อหน้าถ้าผู้ใดทำความผิดโทษถึงตายแล้วก็ให้ท่านฆ่าเสียเถิดอย่าบอกให้เรารู้เลยนี่คือพระราชทานอาญาสิทธิ์เป็นพิเศษเลยทีเดียวแล้วก็พระราชทานเครื่องยศสำหรับกษัตริย์ให้แก่สุมาอี้เป็นอันมากให้เร่งยกกองทัพไปรบกับขงเบ้งสุมาอี้ก็จึงทูลว่าเตียวครับมีฝีมือเข้มแข็งเคยทำศึกมาเป็นอันมากข้าพเจ้าจะขอให้เป็นแม่ทัพไปด้วยพระเจ้าโจยอยก็โปรดให้สุมาอี้ก็ถวายบังคมแล้วก็พาเตียวครับยกทหารไปยังเขากิสานละยุทธภูมิเขากิสานอันสำคัญฝ่ายพระเจ้าโจยอยครั้งให้เตียวครับกับสุมาอี้คุมฐานยกไปแล้วก็จึงให้ซิงผีสุนเลคุมฐานอีกกองหนึ่งยกไปช่วยโจจิ๋นขุนพลร่วมแส่